สวัสดีครับกลับมาพบกับช่อง AN อีกแล้วนะครับวันนี้นะครับมาซ่อมผนังนะครับเนื่องจากว่าผนังเนี่ยมีการรื้อถอนไปนะครับรื้อถอนตัวซิงค์ไปนะครับทีนี้มันก็เป็นแผลเป็นแผลคันจะทาสีเลยมันก็น่าเกลียดนะครับไม่สวยเลยนะเราก็ต้องมีวิธีการซ่อมนะครับซ่อมยังไงตามผมมาเลยครับอุปกรณ์ที่ใช้ก็มีอันนี้ปูนผสมทรายนะครับอัตราส่วนนี้ก็1:1.5ปูน1 ส่วนใส่ทรายละเอียดนะครับทรายละเอียด 1.5 แล้วก็อันนี้น้ำปูนนะครับก็คือปูนเปล่าๆเลยนะกับน้ำผสมเหลวๆอันนี้เอาไปตูประสานนะครับเสร็จแล้วถังกับฟองน้ำนะฮะอันดับแรกนะครับผมก่อนเลยนะครับผมให้ติดเทียมเลยครับผมให้ติดเทียมเลยไม่งั้นมันจะดูดปูนดูดน้ำไม่ปูนแล้วปูนยังไม่ทันได้เซ็ตตัวแต่มันแห้งไปแล้วนะครับมันจะทำให้มันหลุดง่ายหลุดล้นง่ายเสร็จแล้วนะครับน้ำปูนใครมีกระป๋องก็ใช้กระป๋องตัดก็ได้นะครับกระป๋องตัดล่างเลยฉากนี้นะครับลงไปเลยตรงนี้ยังไม่ต้องเสร็จงานให้เรียบร้อยนะครับเน้นโปะไว้ก่อนนะเดี๋ยวค่อยมาพอมันหมาดๆแล้วก็ไปเก็บอีกทีแล้วทิ้งไว้นะครับทิ้งไว้หมาดๆก่อนแล้วค่อยมาเก็บงานอีกทีนึงใช้ฟองน้ำเก็บครับเดี๋ยวเราไปทำจุดอื่นต่อนะครับพอแห้งเริ่มหมาดๆแล้วก็มาพรมน้ำนะใช้เกลียวพลาสติกนะครับเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้ก็ทิ้งให้แห้งนะเสร็จแล้วค่อยมาเอาฟองน้ำลูบอีกทีเทคนิคอีกอย่างนะครับก็คือว่าเราต้องใช้น้ำยาประสานปูนเก่าช่วยนะครับมันจะช่วยเสริมการยึดติดได้ดีขึ้นมากๆเลยนะครับแต่ในคลิปเนี่ยผมไม่ได้ทำให้ดูนะครับก็ขอบคุณมากครับสำหรับการรับชมคลิปนี้นะครับถ้าไงฝากกด Subscribe ด้วยนะครับสินค้าทุกชิ้นนะครับในตะกร้าด้านล่างได้เลยครับ